ได้แล้วโอเค Creation เดี๋ยวเราจะพยายามหาวิธีให้ได้ภาพเก๋ๆนะคะป๊าครึ่งจากป๊าขุดไวกว่าที่คิดนะคะเนี่ยจริงๆก็ขุดไวใช่ย่อยนะคะ ฝึกมาจากหมาที่บ้าน หลุมของเราน่าเข้าไปนอนไหมคะเดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์ออกก่อนนี่ค่ะเป็นขวดน้ำเกลือกับแกลลอนนมเอามาตัดก็แข็งแรงอยู่นะคะเดี๋ยวป้าสะบัดเท้าก่อนนะจะได้ไม่หลงหัวมากแต่มันจะมีทรายลงหัวอยู่แน่นอนนะจิ้มไม่ต้องกลัวนะ1 2 3เอาใหม่พังละเอาแขนลงข้อศอกลงไปเลยลูกเก็บหัวเลยนั่นแหละพิงนี้ไปเลยนะพิงไปเลยจะได้อยู่ได้ไงพิงเลยได้ไหมวะได้ไหมเอาป๊าวิ่งออกมาเอาขาเอียงๆก็ได้ลูกไม่เป็นไร1 2 3เร็วได้แล้วโอเคสุดยอดขึ้นได้แล้วนั่งแล้วก็กอดอกไปเลยโอ้1 2 3นี่คือรถบูลโดเซอร์รู้จักไหมรถไถเฮ้ยอย่าขึ้นมาเพราะว่าเดี๋ยวเฉยอย่าบ้าจี้สิเดี๋ยวเอาลงมันสูงเกินไปแล้วเอาแขนด้วยเอาแขนลงในทรายอย่างนั้นน่ะมีความอดทนอดกลั้นมันจะอย่างนี้แหละลูกอันที่ทำไหล่กว้างจะได้หายใจง่ายไหล่กว้างมาอย่างนี้นะเดี๋ยวป้าจะฝังถึงคอห้ามจักรตีเด็ดขาดถึงแม้ว่าทรายถึงแม้ว่าทรายจะเข้าเสื้อก็ตามนะห้ามจักรตีเด็ดขาดโอเคป่ะเฮ้ยเร็วได้แล้วไปแล้วถุยแล้วทำแบบตายอย่างเงี้ยทำตายแบบตาทำแบบอย่าตาเหลือกทำยิ้มโอ้ยสุดยอดป๊าแอบเล่นยิ้มมาหรือเปล่าพี่ที่ทำได้ไหมทำได้ไม่ง่าย2 3โอ้ป๊านานมากโอ้